พี่ปุ่นครับ ครับผม นี่เป็นนักการเมืองคนที่ อืม 3พี่ไม่ได้เป็นนักการเมือง ใช่ พี่ ไม่กูในมุมกูไม่รู้สึกว่าพี่บุ๋มเป็นการเมือง ใช่พี่ มีสวกิติศักดิ์เป็น มีพี่เอก แต่สวกิติศักดิ์เป็นนะ ใครมาบ้างนะพี่เอกมา มีพี่เอกมีพี่มาร์ค ใช่ กูชอบตอนที่เขาช็อตมากเลย กตรับรองแล้วไปรับตำแหน่ง ครับ เอากับผมไหมไม่รับเงินเดือนด้วยกันเอาไหม ไม่เขาไม่ได้เป็น ก็เอาเหรอ อันดับเขาไม่ได้เป็น เหรอ นักการเมืองมีคนเดียวตรงเนี้ย เอาจริงอะ เพิ่งสตันจริงๆนะตอนนั้น เขาสตัน เงียบไปนานมากในจอแบบไม่สุญญากาศ เดนแอร์ ขยันหามีมอะ สุญญากาศ เห็นมีมทุกวันเลย พี่ยุทธแบบมีมเยอะมาก พี่บุ๋มแบบมีมเยอะสุด ใช่พี่บุ๋มก็เยอะมาก สำหรับผมนะพี่บุ๋มเป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์สำหรับผมอะผม ไม่ รู้สึกว่า ไม่ได้มาเอามงมาเอามีม นักการเมืองรุ่นใหม่ต้องอย่างนี้คนเข้าถึงได้ง่าย คุยง่ายไม่รู้ว่าผมตั้งแต่เด็กๆอะการเมืองสมัยเก่านะพี่ ครับ ได้เจอแค่ตอนหาเสียง แล้วก็อีกอ แล้ว ย่าง ก็ไม่ได้เจออีกเลย และอย่างหนึ่งที่รู้สึกคือรู้สึกว่าเข้าถึงยากแล้วรู้สึกว่าการเมืองเป็นเรื่องที่ไกลตัว ใช่แล้วก็ มากๆ แล้วก็จะเข้าไปคุยเหมือนต้องเกรงใจเขาอะ เออ แต่ว่าผมว่าสสการเลือกตั้งปีเนี้ย สนุกอ่ะ ทำให้เห็นเลยว่ามันแบบแม่งคือการเมืองใหม่แล้วอะที่ สมัย พี่ ใหม่ ไปชงเจริญหรือพี่ไปยืนแดกเหล้าร้องเพลงผมโคตรชอบเลยอะแม่งแล้วคนแม่งแท็กลงในทิกตอกอะเรามาถึงจุดที่สสเขามายืนแดกเหล้าร้องเพลงแล้วพวกมึงประเทศเราเจริญแล้ว พี่ปุ่นเล่นการเมืองมากี่ปีแล้ว โอ้ย20 กว่าปีครับ ตั้งแต่พี่ แต่ทำไมผมไม่เคยเห็นเลยพี่ผมมาเห็น เพราะว่าโดนตัดสิทธิ์ พี่ได้เห็น อ๋อเหรอ ใช่ใช่ ผมอยากรู้ประวัติพี่บุญคร่าวๆครับพี่บุญทำอะไรมาบ้างพี่ จริงๆอายุพี่มันแปลกแม่งแบบทุก 18 ปีมันเปลี่ยน ทุก18 ประมาณอย่างนั้นนะ ค่ะ ว่า 18 ปีแรกก็เรียนหนังสือใช่ไหมแล้วไปเข้าเตรียมทหาร แล้วก็เป็นทหารอยู่ประมาณ 18 ปีแล้วก็ออกมาเป็นนักการเมือง 18 ปีแปลว่าพี่ 36 ตอนที่ออกมา ทีนี้พี่ชอบ 18 แรกหรือ 18 หลังมากกว่าครับ 18 หลังจากนั้นก็เปลี่ยนอีก พอการเมืองแล้วก็พออีกประมาณสัก18 ปีไปอยู่ทำบริษัทแทนอะไรเงี้ย ตอนนั้นทำไมถึงเล่นการเมืองครับ มีคนถามผมกับพิษหรือกับใครเยอะว่า อืม ทำไมไม่เล่นการเมือง ผมก็จะรู้สึกว่าผมไม่ชอบการเมือง ไม่เคยสนใจการเมืองเลย ครับ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งไปอังกฤษ ค่ะ แล้วพอดีไปเจอนายกทักษิณยังไม่ได้เป็นนายกยัง ครับ เพิ่งก่อตั้งพรรคชื่อไทยรักไทยสมัยก่อน ครับ แล้วก็ไปนั่งพูดคุยแล้วก็คุยบนโต๊ะอาหารคุยอะไรเงี้ยคุยว่าเขาเข้ามาจะทำอะไรให้ประเทศชาติบ้างอะไรบ้างเราไปนั่งฟังอยู่3 ชั่วโมง อันนี้คือไม่ได้แบบเป็นทางการเหมือนนั่งกินข้าว คือ คุยกัน คือผมเป็นฐานอากาศใช่ไหม ครับ ที่เป็นฐานอากาศแล้วก็ผู้ช่วยทูตฐานอากาศที่อังกฤษเนี่ย ครับ เขาเป็นเพื่อนเตรียมทหารรุ่น 10 ด้วยกันเขาก็เลย พา แบบ ไป มาไปทานข้าวแล้วเราก็ อ่า ไปบ้านทูตมันมีที่ว่างที่หนึ่งเขาก็มีนักเรียนไทยมีอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เขาบอกเอาปุ่นแล้วกันอาวุโสสุดคืออายุมากสุดแล้วเราไปเที่ยวก็เลย ตอนนั้นอายุเท่าไหร่พี่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ ตอนพี่เท่าไหร่ ตอนนั้นอายุ 34 35 34 โอ้ก็รุ่นเรา อ่า รุ่น ใช่ เรา ใช่ เราไปนั่งฟังแม่งแบบเปิดกระโหลกเลยคือแบบเปลี่ยนโลกทัศน์ แต่ครอบครัวพี่ไม่มีใครเล่นการเมืองเลย ทั้งบ้านไม่มีใครเล่นการเมืองทั้งบ้านไม่มีใครเป็นทหาร อืม ตอนที่เราจะไปเข้าทหารก็บ่นว่าจะเป็นทหารทำไมอย่างงู้นอย่างนี้คุณย่าก็บ่นแล้วก็ดื้อเข้าไปทีละพอเป็นเสร็จเป็นนักบินก็แบบดีนะอะไรอย่างเงี้ยดีเลย พี่ พอ ปุ่ ถึ น ง เป็นบินมาก่อน แล้วทำไมพี่ปุ่นไม่ไปบินพาณิชย์นะครับ บินไฟเตอร์เหรอ ไม่ชอบอยากเป็นนักบินรบ พี่บิน โอ้โหแต่เท่มากนะ บิน เชี่ย เท่มากอ่ะเท่มาก บินใช่บินไอ้เครื่อง F16 เด็กๆดูท็อปกันมาครับเลยแบบอยาก ไม่ตอนท็อปกันนี่คือเข้าทหารละ อ๋อ แต่ว่า เขาบอกว่านักบินไฟเตอร์ไม่เท่แต่ไม่ค่อยมีกินจริงๆพี่ ก็เงินเดือนทหารบ้านเราอ่ะก็ โอ้โหขนาดบินแบบเครื่องบินขนาดนั้นนะยังได้เงินเดือนเท่าทหาร ได้ค่าปีกเพิ่ม ได้ค่าเสี่ยงภัยเพิ่ม เป็นค่าเสี่ยง อ่า แต่ก็ไม่พอ ก็ทหาร พี่ปุ่นอยากรู้ผมอยากถามได้ไหม ครับ พี่เท่าไหร่พี่เงินเดือนตอนนั้นผมอยากรู้ เอาตอนจบนะครับ เงินเดือน 2,950 คือผมอยากรู้เพราะว่า สมัยนู้นนะ บวก แล้วก็ รวมอะพี่รวม ไม่ อะ ใช่แล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆ แล้วก็ จบที่ ตอนที่ สุดท้ายที่ก่อนลาออก สุดท้ายตอนนาวากาตรีเนี่ยได้รวมกับค่าปีกบินประมาณสัก 50,000 กว่าบาท โอ้ ก็เย โอ อะ เค คือเงินเดือนประมาณ 30,000 แล้วก็ค่าปีกค่านู้นค่านี้อีกเกือบ 30,000 อ๋อ โอเค พี่ อันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มรายการกันเมื่อไหร่เนี่ย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ค่ะ อันนี้เริ่ม ครับเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับ พี่ชายพี่เป็นนักบินอ่ะพี่ชายพี่ไปสอนนักบินอ่ะครูที่สอนเป็นครูบินไฟเตอร์มาก่อน ครับ เป็นทหาร ครับ ยังต้องมาพยายามจะสมัครเพื่อบินพาณิชย์เลยอ่ะ ใช่ เพราะว่ามันไม่ไหว เพราะเงินเดือนมันเยอะกว่าไง ใช่ไม่ไหว ที่ถามเพราะว่าอยากรู้เพราะว่าบ้านเราเห็นทหารรวยทหารบางคนรวย เฮ้ยโอ้โห ไอ้เขาเมื่อก่อนเขาบอกเมียทหารนับขวดเมียตำรวจนับแบงค์ แล้วพอเสร็จตรงนั้นไปนั่งฟังแล้วมันได้อะไรบ้างพี่วันนั้น โอ้โหมันได้เลยครับนอนไม่หลับเลยครับ มันเหมือนมันเปิดโลกแบบ ไฟอะครับปลุกไฟอะครับ ใช่คือความรู้สึกว่าแบบโอ้โหแม่ง
อีก 20 กว่าปีกว่าจะแบบไต่เต้าขึ้นไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพเป็นผบเป็นเสเป็นรองอะไรเงี้ยแต่ว่าการเมืองนี่มันถ้าขับแข่งรถอ่ะมันเหมือนกับการเมืองเหมือนรุ่นโอเพ่นอ่ะคุณจะยังไงก็ได้ถ้าจะไม่ต้องมาต่อคิวต่อแถวตามยศตามอาวุโสตามอะไรเงี้ย นักการเมืองนี่ต้องมีอะไรบ้างครับที่สามารถจะเป็นนักการเมืองได้เลย อย่างเช่นต้องเรียนจบชั้นไหนหรือว่าอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ นักการเมืองให้จบปริญญาตรี แต่นอกจากอะไรนะสวที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกเขาจะกำหนด อาจจะไม่ได้กำหนดหรือกำหนดแค่ม .6 อะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจ แต่เป็นสวเลยนะพี่ ได้เลยเหรอ ใช่สมาชิกวุฒิสภา แรงอะ แต่ถ้า อันนี้คือคน สสต้องจบปริญญาตรี ที่เขามาโหวตเลือกนายกใช่ไหมพี่200กว่าคน ใช่ แล้วอายุอะครับ สว อายุเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ อายุ เกาหัวเดี๋ยวก่อน 25 เรียนก็คือง่ายๆคือเรียนจบ 2 ปีเนี่ย ได้ เลย ใช่คือ เล่ มี นการเมือง ป ได้ ริญ เลย ญาตรีอายุเกิน 25 ก็เป็นนักการเมืองเป็นสสเป็นอย่างนี้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรัฐมนตรีต้องเกิน 35 ใช่ แล้วพอหลังจากวันที่ฟังวันนั้นลาออกเลยไหมครับ ตอน นอนไม่หลับเลยแล้วก็กลับมาเมืองไทยไปที่พักไทยรักไทยแล้วก็ไปเคาะเคาน์เตอร์เลยบอกว่าผมอยากสมัครลงสส เลยอ่ะเลยอ่ะ ทีมมันโคตรล็อกเลยว่ะ จริงสุ ใน ด ในระหว่าง3ชั่วโมงที่พี่นั่งฟังเขาชวนนะครับเขาชวนเขา ไม่ชวนครับไม่ชวนไม่สนใจเราเลยคือ เรา ไป เป็นตัวเล็กๆเลย หลังจากนั้นตัวเล็กๆเลยหลังจากนั้นไปคุยท่านก็จำไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นมหาเศรษฐีแล้วไง อืม เป็นเจ้าของ AS แล้วก็ไปเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแล้ว อืม ไปอยู่พรรคพลังธรรมแล้วก็ออกมาตั้งพรรคใหม่ออกมาตั้งพรรคใหม่ทำพรรคใหม่ได้สัก2 ปีคือคนก็เห็นแล้วแหละว่าคะแนนนิยมดีอะไรดีน่าที่จะแบบเป็นพรรคที่มีไซส์ใหญ่ในอนาคตอะไรเงี้ยคนก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องเป็นตัวหลักในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็ไปสมัคร ก็เลยไปเคาะเขา แล้วสมัครก็ได้เขารับเลยไหมครับ ไปสมัครแล้วก็พี่รู้จักกับรุ่นพี่เคยไปประจำเป็นนักบินประจำอยู่ที่หัดใหญ่คือนักบินของไทยมันจะไปประจำตามหัวเมืองต่างๆ ไปรู้จักกับเพื่อนที่อยู่หัดใหญ่เนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกับชื่อพี่จิ้นคุณสมยศคือสามีของคุณหญิงสุดารัตน์ ครับ ก็แบบรู้จักกันไปเที่ยวด้วยกันเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยก็รู้จักประมาณนึงแต่เราไม่เคยคุยเรื่องการเมืองเลยเพราะเราไม่สนใจการเมืองแต่พอหลังจากนั้นก็ไปสมัครแล้วก็พูดคุยอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเอ้ยดีมาช่วยกัน แล้วลงสมัยแรกตอนที่เขานี่เลยป่ะครับ ลงสมัยแรกคือก็ให้ไปฝึกงานที่เขตชานเมืองอ่ะเขตแบบแถวคันนายาวสะพานสูงอะไรอย่างเงี้ย ฝึกงานเลย ฝึกงานเหมือนว่า คือไป เข้ามา เดินตาม ต้องทำอะไรไป คือไปดูไปซ้อมไปว่าเขาต้องทำอะไรกันบ้างขบวนการต่อไป วิธีการจะเป็นสส ใช่ ทำอะไร ใช่ สมัยนู้นก็ต้องแจกใบปลิวพูดคุยกับชาวบ้านถือโทรโขงไปพูดอะไรเงี้ย นานไหมครับไป ก็ ฝึก ไปฝึกงานไม่นานประมาณสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ลงสมัครเลยอะครับ ไม่เหมือนได้ไปฝึกก่อนแล้วก็เสร็จแล้วเขาบอกจะไปลงที่ไหนเขาก็เลยเลือกให้ลงเขตดอนเมืองสายไหมอะไรเงี้ยคือเป็นเขตฐานอากาศ เขาเลือกเองหรือว่าเราบอกได้ว่าเราอยากไปลงตรงไหน เราบอก ในพื้นที่เรา ได้ทั้งสองอย่างเราบอกได้แล้วเขาก็ดูบางพื้นที่มีคนอยู่อะไรเงี้ยหรือบางพื้นที่มีคนทำพื้นที่อยู่แต่ว่าอาจจะดูแล้วไม่น่าจะได้อะไรเงี้ยไม่น่าจะได้ก็อาจจะปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยเขาอยากให้เราไปลงพื้นที่ฐานเพราะจะได้คะแนนทหารเยอะ อ๋อ เมื่อก่อนบ้านผมเลยดอนเมือง แต่ว่าพี่ไม่ได้ลง อ๋อ พี่ขอลงเขตคลองเตยเพราะ อ๋อ ชาวบ้านอยู่นี่ แล้วชนะไหมครับ ชนะแต่ว่า เชี่ยโคตรเท่ อันนั้นคือสสเขตครั้งแรกใช่ไหมพี่ ใช่ แต่หาเสียงหนักกว่าครับแบบเดินลงพื้นที่ พี่ แบบ กินนอนอยู่ในนั้นเลยอ่ะในสลัมในชุมชน ในคลองเตย ใช่ไปถามในชุมชนคลองเตยทุกคนรู้หมดตอนเนี้ยว่าเราไปทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยคู่แข่งแบบตอนนั้นแบบเขาเป็นลูกของรองนายกซึ่งเป็นรองนายกอยู่ณขณะนั้น แล้วพี่ชายเป็นผู้ว่ากทมณขณะนั้น โอ้โห ก็จะแบบโคตรหินอ่ะแล้วลงพื้นที่มาก่อนเรา2 ปี อ๋อ แต่เราไปถึงแล้วก็เฮ้ยเอาไงเดี๋ยวก็ไปดูที่ลงมันต้องชนะ เมื่อก่อนเขาพูดอย่างนี้เขาเปรียบเทียบว่าสสอ่ะเหมือนไก่ชน มึงชนะเขาแห่รอบหมู่บ้าน มึงแพ้มาก็จับลงหม้อแกงไอ้เราใครก็ไม่อยากลงหม้อแกงถูกไหมเราก็แบบเราก็เลยเอาไงดีวะเคยเป็นทหารนอนกลางดินกินกลางทรายมาก็ดูว่าแบบน่าจะยังไงคู่แข่งเป็นยังไงเหมือนทำสวอตเช็คอะดูว่าจุดอ่อนจุดแข็งเป็นยังไงอะไรเงี้ย เหมือนเล่นเกมเลยอ่ะ ใช่ แล้วทีเนี้ยครับพี่บุญครับพอเราไม่ได้เป็นนักการเมืองเนี่ยพอเข้าไปเป็นนักการเมือง ครับ แล้วได้เป็นสสครั้งแรกความรู้สึกของตอนเป็นสสครั้งแรกเป็นไงบ้าง ของพี่มันเปลี่ยนแบบโอ้โหไม่รู้จะบอกหน้ามือเป็นอะไรเลยอะคือว่าเพราะว่าเป็นสสด้วย เป็นหน้ามือเป็นหลังตีนไปเลย เฮ้ยแต่มันควรจะดีขึ้นถูกไหมคือมันเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมาก เพราะว่าเราแบบเป็นทหารมาก่อนอะเอาง่ายๆว่าพี่เป็นสส ครับ สมัยแรกเข้าไปถึงเนี่ย อ่า ได้เป็นเลขารัฐมนตรีช่วยกลาโหมเลย เลยอ่ะ โดยที่แบบปกติ จากเราเป็นนักบิน อ่า แล้วเราใฝ่ฝันว่าเราอยากมีตำแหน่ง อยาก ใหญ่ ทำการเมือง ไม่ เลิกแล้วเป็นสสแล้วโดดขึ้นไปเป็นรองโอ้โห ตัวรัฐมนตรีช่วยเนี่ยถ้าเลขาเขาเฉพาะท
ของกระทรวงกลาโหมเนี่ยเขาอยากได้ทหาร ซึ่งทหาร คนมีความรู้มีความสามารถตรงสาย ใช่แล้วทางพรรคก็ไปกำหนดว่าคนที่เป็นเลขารัฐมนตรีควรเป็นสสจะได้ประสานกันในสภาได้ แล้ แล้ว ว ก็ แต่ เลยเสือกมาเข้าแบบ มันเข้าล็อก แก๊ป เข้าล็อก พอดี เข้าล็อก มีอยู่ 3 คนในพรรคที่เป็นทหารแล้วก็เป็นสสเขาก็เลยบอกคนหนึงเป็นหมอไม่เอาอีกคนนึงก็เป็นพันเอกอายุมากแล้วเขาบอกเอาหนุ่มๆแล้วกันเอาคนหนุ่มมาเป็น เรียบร้อย เลยได้ไปเป็นเลขา เลิศ โชคดีที่ ใช่ ผ่านชีวิตพี่ ทีนี้ที่มันบอกว่ามันเปลี่ยนไปมากคืออะไรคือ 3 เดือนก่อนหน้านั้นเราต้องไปลาออกจากกองทัพเวลาลาออกเนี่ยหมายความว่าทุกหน่วยราชการเขาจะต้องสนับสนุนข้าราชการที่จะเข้ามาในการเมืองคือสนับสนุนประชาธิปไตยคือถ้าคุณจะไปลงการเมืองเนี่ยต้องประกาศกฤษฎีกาเลือกตั้งก่อนลาออกได้พอลาออกเสร็จคุณสอบตกสามารถกลับมาเข้ารับราชการที่ตำแหน่งเดิมได้ทุกระบบราชการเป็นอย่างนี้แต่ข้าราชการบางคนก็จะไม่รู้เพราะตอนลาออกพอประกาศกฤษฎีกาแล้วจนถึงวันสมัครเลือกตั้งมันเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปล่อยให้เดินไปตามหนังสือราชการที่ลาออกเนี่ยอีก 2-3 อาทิตย์อีกเดือนนึง2 เดือนเผลอยังไม่ทันเลยเราก็ต้องไปเดินหนังสือเองแล้วก็ไปแล้วไปตะงอยให้แบบเซ็นให้หน่อยเซ็นให้หน่อยแล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยจนถึงผบทออย่างเงี้ยผมก็ต้องไปเดินเองทีนี้วันที่ไปเดินก็คือแบบโหทั้งแบบต้องไปนั่งรอหน้าห้องก็มีตั้งแต่เพราะเราก็ต้องไปเจอพันโทพันเอกขึ้นไปเรื่อยพลตรีพลโทพลเอกอย่างเงี้ยก็ไปนั่งรอหน้าห้องบ้างมีเพื่อนมาคุยอยู่ในห้องนั่งรอยังจิบน้ำชาอยู่ยังนู่นอย่างนี้เราก็รออย่างเงี้ยต้องไปเดินหนังสืออยู่แบบ พี่ปุ่นก็ไฟมาเหมือนกันนะ ไฟดิ ใช่ ไฟดิ ที่พอไปเดินหนังสือ2 วัน สู้เหมือนกันนะ พอถึงวัน2 วันก็จบซึ่งก็ถือว่าเร็วมากนะพอกลับมาเป็นเลขารัฐมนตรีกลาโหมกำหนดว่าให้เลขารัฐมนตรีเทียบเท่ากับแม่ทัพภาคของนั้นบก เหรอ เหี้ย ซึ่งแม่ทัพภาคนั่น โคตร คือ เท่ คือพลโทที่แบบใกล้ๆจะติดพลเอกอ่ะ ว้าว โปรเกงจะแบบขึ้นแบบเป็นแกนนำ หน่อยเป็นภาค 5 ภาคนี้ ใช่แล้วนี่ของเราเป็นนาวาอากาศตรี คิดดูดิว่านาวาอากาศตรีเป็นโทเป็นพันตรีเป็นพันโทพันเอกพลตรีแล้วไปถึงพลโทแล้วเป็นพลโทที่จ่อจะขึ้นพลเอกไปอยู่ตำแหน่งแม่ทัพภาคมันก็ไกลกันเยอะมากไง โอ้โหมันแบบกว่าจะสเต็ปนั้นอ่ะ แปลว่าตอนนี้พี่ยังไม่40 ยังไม่ถึง ว้าว ใช่ เด็กมาก ใช่ นะ ไม่ที่มันแปลกนั่นคือตัวผู้บังคับบัญชาเราที่เราเคยไปเดินหนังสือแล้วไปรออยู่หน้าห้องเป็นชั่วโมงเนี่ย ครับ ปรากฏว่ามันมีประเด็นของกลาโหมที่ไปเกี่ยวข้องกับกองทัพอากาศ ค่ะ มันมีตอนนี้มีเรื่องเครื่องบินระเบิดอันนึงมีเรื่องแบบจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็โดนตรวจสอบอะไรเงี้ย ต้องมาให้ข้อมูลกับรัฐมนตรี ซึ่งรัฐมนตรีก็บอกว่าของทอไม่ค่อยรู้เรื่องเลขาจัดการให้หน่อยแต่ปกติก็จะมอบเลขาให้ทำอยู่แล้วกลายเป็นว่าไอ้เราอยู่ในห้องคนที่เราเพิ่งไปยื่นหนังสือเมื่อ3 เดือนที่แล้วเนี่ยต้องมาขอพบแล้วมารอหน้าห้องแทน ต้องมานะ มันจะ รอ ต่าง ที่นี่เลย มันก็เลยแบบมันถ้าคนมองว่ามันเป็นอำนาจมันก็จะเลยหอมหวน เขาซอฟต์การ์ดเลยนะพี่นี่มันคือแบบซีรีส์แบบเฮียเจ๋งว่ะ คือว่า พี่ปุ่นก็เลย ไม่ ลา แต ก ก เอา ต่า ไป ง สัก มาก 3 ชั่วโมง แล้วพี่นั่งจิบชาคืนไหมพี่ มีไหมมีจังหวะมันเคี้ยวอ่ะแบบขอชาสักแก้ว เดี๋ยวเซ็นพรุ่งนี้เดี๋ยวเซ็นพรุ่งนี้ ไม่ก็มีแบบวันนั้นนั่งก็หยิกๆตัวเองนิดหน่อยแล้วก็แบบก็คิดอยู่เหมือนกันว่าแบบ เอายังไงดีวะ เอาไงดีวะ เอาไงวันนี้ นั่งอีกสักแป๊บใครเปิดประตูที่นี่คือรักกันแล้วก็แบบนั่นกันก็เป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ย แล้วพอ แต่เราน้อมน้อม พี่อยู่นั้น4 ปีป่ะครับ อยู่ที่กลาโหมแค่ปีกว่าๆพอดีเขาปรับครมแล้วก็รัฐมนตรีไม่ได้เป็นตอนปรับช่วงนั้นก็ปรับออกจากคณะแล้วก็เอาคนอื่นมาเป็นอะไรเงี้ยพอหลุดปุ๊บเหลือสสก็มีโทรศัพท์จากทำเนียบมา แล้วบอกว่าให้เข้าไปหน่อยเราไปถึงก็บอกถามมาก่อนว่าเป็นไงเวลาว่างเยอะไหมลงพื้นที่เยอะไหมบอกก็ผมก็อยู่ในกรุงเทพเนี่ยครับอะไรเงี้ยก็รู้แล้วแหละว่าคงจะให้ใช้งานอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเป็นโฆษกรัฐบาลใน4 ปีแรกเนี่ยเข้าไปเป็นสสแล้วก็เป็นเลขารัฐมนตรีเลยแล้วก็ไปเป็นโฆษกรัฐบาลเลย แล้วก็มาเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเลยซึ่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมีแค่3 คนคือนายกจะมีเลขา1แล้วรองเลขา3ตอนนั้นไปเป็นรองเลขาก็คือไปเป็นเลขาของรองนายกพลตำรวจเอกชิดชัยวรรณสถิตไม่ถึงอาทิตย์ปรากฏว่าคุณหญิงสุดารัตน์ไปเป็นรัฐมนตรีเกษตรหาเลขาไม่ได้เราไม่เป็นไรเราออกจากรองเลขานายกมาเป็นเลขาพี่หน่อยให้ แล้วหลังจากปฏิวัติพี่ หลังจากปฏิวัติก็โดนตัดสิทธิ์ไง โดนตัดสินไงตกไง โดน5 ปีไม่เคยมีกฎหมายเรื่องตัดสิทธิ์คณะกรรมการบริหารพรรคมาก่อนพอรัฐประหารเสร็จเขามาเขียนกฎหมายใหม่แล้วก็บอกว่าพรรคไหนที่มีปัญหาเนี่ยจะต้องโดนยุบพรรคแล้วก็จะต้องโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองกรรมการบริหารพรรคต้องโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยแล้วตอนนั้นเนี่ยสมัยก่อนไม่มีก็ใส่กรรมการบริหารพรรคไปเต็มที่ไงเพราะเป็นตำแหน่งใครๆก็อยากได้พรรคก็ตั้งไปก็แล้วแต่ก็ของพี่มี111 คนน่ะทั้งพรรคกรรมการ111แม่งตัดสิทธิ์ที่แบบเอาลงแบบ เรียบ เอาไข่มาลงในตะกร้าเดียวกันตัดสิทธิ์เรียบเลย111 คนไอเราโดนไปด้วย เริ่มใหม่เลยครับผม โดน5 ปีแต่ว่ามาเขียนกฎหมายจริงเนี่ยมันเป็นโทษย้อนหลังมันไม่ควรทำได้เขาก็เขียนแล้วก็ย้อนหลังเพราะก็รับรัฐบาลนะและไอ้5 ปีที่ว่าเนี่ยกว่าจะตัดสินก็คือใช้เวลาประมาณปีหนึ่งเขามันนับจากวันตัดสินอีกกลายเป็นว่าเราโดนฟรีซทางการเมืองไปประมาณ6 ปี
แล้วตอนที่โดนตัดสิทธิ์พี่ทำอะไรครับตอนช่วงนั้น เอาแต่งงานสิครับ ว้าวมัน ทำอะไรก็ทำลูกนะครับ ว่างเลย ได้มา ว่าง สี่ เลย ได้มา4 คนเนี่ย แล้วพี่ปุ่นไปทำงานอย่างอื่น รู้แล้วว่าว่าง อะไรบ้างครับ จง ช่วงนั้น เพื่อนก็จะแบบดึงไปแบบเป็นประธานบริษัทบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่มันไม่เอฟเฟกต์กับไอ้นี่ใช่ไหมครับ ไม่เอฟเฟกต์ครับไม่เอฟเฟกต์ไม่ผิดกฎหมาย เพราะว่ามันไม่ใช่บริษัทเกี่ยวกับสื่อ อืมแต่เมื่อกี้นี้ตอนที่เรานั่งอยู่ที่ห้องบ้านพี่โอ๊ตอะพี่โอ๊ตบอกว่ารู้จักพี่คริสเพราะว่าเล่นอะไรรู้ป่ะ เล่นโปเก โปเกมอน โก ใช่ พี่ปุ่นวัยรุ่นมากเลยนะ วัยรุ่นมาก ใช่ไหม พี่ปุ่นวัยรุ่นเพราะเรายังมีความ ลูกๆเหรอ หรือว่าลูกๆคอยเสิร์ฟ ตัว คอน พี่ เทนต์ได้ตลอด ตัวพี่เนี่ยพี่จะแบบสนุกสนานเฮฮาอยู่แล้ว อ่า แล้วจริงๆคาแรคเตอร์ของนักบินโดยเฉพาะนักบินไฟเตอร์นะทั้งทอเนี่ยจะใกล้เคียงกันหมดเลย แสบๆหน่อย คือแบบถ้าเที่ยวต้องมัน อ่า ต้องสนุกคุยไปกินข้าวกันเองอะไรเงี้ยจะแย่งกันเล่าเรื่องตลกแบบแล้วก็แบบมีถาดมีท่อแอร์แม่งตีหัวกันแล้วอะเพราะว่า อาจจะมีตัวแอดดี จะ หั พู ว ดแล้วก็คือทุกคนเนี่ยจะรับลูกคู่แล้วแบบสมมติใครพูดตลกวันยิงมุกมาทุกคนก็จะเฮ้ยพร้อมกันหมดอะแบบเฮ้ยอะไรเงี้ย อันนี้ผมเชื่อ เพราะว่าเมื่อวานผมไปร้องเพลงงานเลี้ยงรุ่นนักเรียนในร้อยตำรวจมา ครับ ขึ้นเก้าอี้ถอดเสื้อวิ่ง หนีบลี 6 ชื่อว่า 7 คน โอ้โห เหมือนชีวิตนี้พี่ไม่เคยกินเหล้ากัน สุดทุกคน แต่ว่าผมเห็นเลยว่าเขารักกัน เขาคงทำงาน สนุก เครียดอ่ะ อืม มันเลยแบบถึงเวลาที่มันสนุกก็คือสนุกเป็นตัวของตัวเองเลย แต่ว่าพี่ปุ่นเป็นคนแบบ วัยรุ่นสุด พี่ทันทุกอย่างคอมเมนต์การอ่านและตีความหมายคอมเมนต์ อ่า การเล่นโซเชียลการ ๆ ใช้ เป็นมีม ทวิตเตอร์การสร้างมีมมันน่าทึ่งนะพี่ อาจจะด้วยความว่ามีลูกด้วยไหม ใช่ ครับเลย ก็ แบ อี บ กอัน ว่า นึงก็คือเรามีลูกเด็ก อ่า ใช่ไหมลูกอย่างลูกคนเล็กนี่เพิ่ง5 ขวบอ่ะ ครับ คนโตเพิ่ง15 ขวบแล้วเราก็กลัวแบบจะสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่อง ค่ะ อะไรเงี้ย ลูกมีห้ามเรื่องการเมืองไหมครับ ไม่มีครับไม่มี ในฐานะแบบคุณพ่อครับ ครับ ที่ไม่ใช่ฐานะนักการเมืองเลย ครับ ตอนเนี้ยชีวิตพี่ปุ่น1 วันทำอะไรบ้างครับ อื่นๆ ใช่ ที่ไม่ ที่ไม่ ใช่ ได้ การ เกี่ยวกับ เมือง การเมือง ตื่นเช้ามาม อบ พี่ ชีวิตของความเป็นพ่อ ครับ ก็คือมอบหมายให้แม่ดูแลลูก คือแบ่งงานกัน อ่า แล้วเราก็ทำแล้วต้องมีเวลาว่างเราก็อยู่กับเขา ยังรับส่งลูกอยู่ไหม ไม่ได้รับส่งให้แม่ดูแล แล้ว แต่ เรื่อง พี่จะ อื่น เสริ นะค ม รับเตะบอลไหมครับ เตะ ออกกำลังกาย พาแบบก็ออกกำลังกายบ้างไปนานๆพาไปแบบก็มีนานๆพาไปแบบไปเที่ยวไปสวนลุมบ้างไปอะไรบ้างแต่ว่าไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรเงี้ยจะค่น ไป ข้าง เรื่อย พี่ปุ่น ช้อป ชอบ ปิ้ง ฟัง ช้อปปิ้งไปทำช้อปปิ้งไปทานข้าวตามห้ ๆ อย่างนี้พี่ทำงานเยอะไม่แบบมอบหมายให้แม่ดู พี่สปอยลูกปะ ไม่สปอย เหรอ ไม่สปอยพี่เฮียบกว่าด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกับแม่บอกว่าเนี่ยถ้าแม่ไปตามใจลูกมากเนี่ยเราซึ่งเจอลูกน้อยแล้วเนี่ยแล้วเราต้องรับบทผู้ร้ายด้วยเนี่ย อ่าๆ มันจะยิ่งแย่อะไรเงี้ย อ่า ก็เลยคุณต้องเข้มงวดนิดนึง เดี๋ยวลูกจะคิดว่าแบบ อย่าหาเสียงโดดอย่าหาเสียงโดด แล้วพี่ปุ่นชอบฟังเพลงอะไรไหมคะแบบตอนช่วงรีแลกซ์ วัน ทำงา ก่อนยังเห็นไปร้องตะโกน ฟังเพลงอะไรนะ ไมโครอยู่เลย เฮ้ย ไปไมโครอยู่เลย ใช่ ฟังเพลงของใครร้องอะไรนะใจเกเรหรืออะไร เฮ้ย เฮ้ย ผมรู้สึกว่าผมชอบพี่ปุ่นนักการเมืองมันเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่สุดๆเลย ครับ พี่ปุ่นมองว่าหลังจากเนี้ยการเมืองมันจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมพี่ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ใช่ไหม เปลี่ยน ครับ เปลี่ยนแบบตอนนี้เปลี่ยนแบบก้าวกระโดดเลยนะ แต่ว่ากำลังมีความพยายามที่จะดึงไปให้อยู่ในรูปแบบเก่าอยู่ เพราะว่านักวิเคราะห์มีความงงอ่ะเขาคงงงอ่ะ คือหมายถึงว่าดึงใครหมายถึงว่าดึงนี่คือใครเป็นคนดึงครับดึง หมายถึงว่า เป็นรูปแบบ คืออย่างที่บอกว่าการเมืองมันพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ ครับ เป็นเรื่องของหน้าตาของตำแหน่งแห่งหนของอำนาจ ครับ อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบให้คนเนี่ยไม่อยากที่จะทิ้งมันไป แล้วพอมีช่องทางก็จะพยายามหาทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองอยู่ในอำนาจได้ต่อไปเพราะฉะนั้นก็จะไม่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น พยายามที่จะอะไรนะที่เขาเรียกว่ากลิ่นความเจริญเงี้ย อืม พยายามที่จะกลบกลิ่นความเจริญเอากลิ่นเดิมๆมาใส่ อืมอืม ซึ่งผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งเนี้ยทำให้คนไทยได้เห็นเลยว่า การเมืองมันเริ่มเปลี่ยนรูปแบบ อืม ด้วยคะแนนที่เราเห็น ใช่ ในปีเนี้ย จากได้เกิดจากกระแส อืม ใช่ แล้วกระสุนกับบ้านใหญ่มีผลน้อยลง ใช่ แล้วพี่ปุ่นมองว่าอีก 4 ปีข้างหน้าครับ มันจะดีกว่านี้ มันจะไปในทิศทางไหนค มั รับ นจะดีกว่านี้ แล้วที่พี่โอ๊ตบอกว่าประชาชนได้เห็นแล้วเนี่ย ครับ มันไม่แค่นั้นมันทำให้นักการเมืองได้ตระหนักด้วย อืม ได้ตระหนัก บ้านใหญ่ก็ได้แล้วก็ ใช่ ต้อง บ้านใหญ่ก็มีคนลุกนิดนึง ว่าคุณจะทำการเมืองอย่างเก่าเนี่ย ไม่ โอ ได้ กาส แล้ว คุณสอบตกจะเยอะนะ สูงนะ หมู่บ้านใหญ่ปีนี้คว่ำกัน โอ้คว่ำทุกจังหวัดเลย แล้วก็ พี่ เทียบเลย อย่างเนี้ยอย่างก้าวไกลได้ที่ 1 ใช่ไหม อ่า ได้เป็นอันดับ 1ได้เยอะ ค่ะ สุดเนี่ยสสเขายืนเลยแล้วเขาบอกว่าเขาไปงานกับชาวบ้านได้ไปดูแลได้ แต่เขาไม่ใส่ซองนะเพราะเขาไม่มีรายได้ อืม เขามีรายได้แค่
เงินเดือนสสที่ได้เนี่ยเขาต้องดูแลครอบครัวทำนู่นทำนี่แล้วก็มาบริหารจัดการในการดูแลพื้นที่แค่นั้นก็หมดละ บอกกันตรงๆ เพราะนั้นเนี่ยถ้าไปงานศพไปอะไรเนี่ยต้องไปใส่500 1,000แค่500 1,000เขายังบอกว่าเขารู้ตัวว่าเขาใส่ไม่ได้หรือถ้าจะให้ใส่เขาก็ต้องไปหาเงินด้วยวิธีอื่นซึ่งเขาไม่อยากทำแบบนั้น แล้วเขาก็ยังได้รับเลือกอยู่ ก้าวไกลกับพี่ปุ่นนะพี่ว่าแบบคือพี่เริ่มตั้งแต่30 กว่า มันเหมือน DNA ของก้าวไกลก็จะเป็นแบบวัยนั้น เพราะฉะนั้นแบบพี่อาจจะเติบโตแล้วจำได้จากสมัยก่อนว่าตอนเราเป็นเด็กเราก็คิดอย่างนี้ว่า แล้วก็มีช่วงสุญญากาศไปเลย ใช่ ช่วงสุญญากาศที่ไม่ได้ออกหน้าไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ใช่ แต่จริงๆก็นั้นก็อาจจะส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนก็คือเรามองว่าเราอยากให้ลูกเติบโตในประเทศไทยที่มันดีกว่านี้ ใช่ค่ะ อันนี้คือสำคัญสุด เพราะเรื่องลูก4 คนไง แล้วนักการเมืองก็2 อย่างอ่ะหนึ่งก็คือหาเงินหารายได้หาอะไรให้ครอบครัวให้เยอะที่สุดเพื่อจะเป็นมรดกลูกก็ไปตั้งตัวได้เอาไปทำธุรกิจไปนู่นไปนี่กับ2ก็คือใช้เวลาของคุณในการที่ทำประเทศให้มันดีขึ้นและให้ลูกเขาอยู่ในประเทศที่ดีขึ้นเขาก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ให้ลูกรักประเทศที่เขาอยู่ ใช่ เพราะว่าพลอยเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็จะมีความแบบโอ้ไม่ชอบประเทศนี้เลย เพราะว่าด้วยเหตุผล1 2 3 4แต่ถ้าสามารถทำให้เขากลับมารักได้มันจะดีมากเลยเพราะจริงๆประเทศเรามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบมันมีเสน่ห์มาก แล้วก็มีหลายอย่างที่มันสามารถ go inter ได้มากกว่านี้ ใช่ ทีนี้พี่ปุ่นครับ ครับ ถ้าเด็กๆดู EP นี้ ครับ อยากเป็นนักการเมือง ครับ ต้องเตรียมตัวไงบ้างครับ คือก็ผมว่านักการเมืองมาจากหลากหลายสาขาอาชีพ ครับ คุณรอบรู้ในสายอาชีพของคุณให้ได้ และคุณก็มาต่อยอดว่าถ้ากูมีอำนาจกูอยากทำอะไร เราเอาข้อเสนออันเนี้ยมาให้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นนักการเมืองเนี่ยเราต้องรอบรู้เราก็รู้สึกว่าถ้าฉันก็คือเหมือนกับมีอำนาจรัฐแต่ไม่ได้มีอำนาจในทางที่จะมาทำให้ตัวเองร่ำรวย หรือมาเอื้อพวกพ้องตัวเองแต่มองถ้าฉันจะทำอะไรให้กับประเทศนี้ เราก็จะสามารถที่จะมีคาริสมามีแบบความโดดเด่นที่จะเป็นนักการเมืองได้แล้ว แล้วก็อีกอย่างนึงครับ ครับ เมื่อกี้ผมถามว่าเตรียมตัวยังไงเพื่อจะเป็นนักการเมือง ครับ คำถามต่อไปนักการเมืองที่ดีควรจะเป็นยังไง โถ เอาประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นตัวตั้งแค่นั้น เป็น เอง ตัวตั้ง แล้วจัด priority ให้ถูกว่าประเทศชาติและประชาชนต้องมาก่อนพอมาเสร็จแล้วเนี่ยลองมาเป็นจังหวัดเราเองเป็นพื้นที่เราเอง เป็นพรรคการเมืองเราเอง มันต้องลดหลั่นจนกระทั่งมาถึงสุดท้ายก็เป็นครอบครัวเรา แล้วจนมาถึงเป็นตัวเรา แต่ว่าทุกวันเนี้เขาเอาตัวเขาและครอบครัวเป็นที่ตั้งเพราะนั้นน่ะมันก็จะกลายเป็นการเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องการทำประโยชน์การสนใจ เป็นอารมณ์แบบว่างานพี่น้องรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะ ใช่ มันก็จะเป็นแบบที่เขาเรียกเป็นระบบอุปถัมภ์อะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะเกี่ยวพันซึ่งถ้าเกิดว่าจะไปเอาคำว่าระบบอุปถัมภ์มาเนี่ยมันต้องอธิบายกันยาวมาก และนี่คือโปรโป๊กเกอร์ของประเทศไทยเอาจริงๆ เราจะไปด้วยเนี่ยอยากไปมากเลย ญี่ปุ่น เนี่ย เคยแข่งทัวร์นาเมนต์โป๊ก ใช่ เกอร์ที่อัง ลง กฤษ ข่าวเลย เห็นลงข่าว หลายล้านด้วยแล้วมันหลายล้าน พี่ฝุ่นโทษทีค่ะได้เท่าไหร่นะคะ 3 ล้าน กูนะ บาทนะครับบาทนะครับ บาทกูได้5-6 แสน เฮียสอนคุณเล่นอะไร นี่เรา3 ล้าน ไม่ได้ไม่ที่คืออะไรป่ะที่ไปคือแซทเทไลท์ด้วยนะ อันนี้ คืออะไรคะ สมมติว่าเราจะเล่นเมนอีเวนต์คือเงินเยอะ มิชชั่นทูเดอะมูน เวลาเราจะไปถึงเราเดินไปหน้าเคาน์เตอร์เราบอกว่ามีเงินค่าสมัครเท่าไหร่ครับ ค่าสมัคร 50,000 บาทเอาเงินมา 50,000 แต่บางทีเขาบอกว่าจะเปิดให้เล่นวันก่อนที่เขาจะเล่นเมนกันนะลงสมมติจ่ายสัก5,000 บาท เล่นเพื่อชิงตั๋วไปเล่นวันนี้ 10 คนได้ตั๋วใบหนึ่ง เขาไปเล่นชิงตั๋วมาก่อนด้วย แล้วเอาตั๋วได้ไปเล่นวันเมนต่อแล้วชนะมาด้วย ขยันแบบญี่ปุ่นไม่ต้องงงขนาดนั้นก็ได้ไปจ่ายไปเถอะพี่ ไม่กูว่าเขาชอบเล่น เออ บางคนชอบเล่นโป๊กเกอร์มันสนุกมันเป็นกีฬานะมึง มันไม่ได้อยู่ที่ว่าจำนวนเงินนะ ใช่ คือจำนวนเงินมันจะฟินอะแต่ว่า เวลามันได้ต้องฟิน มันต้องชนะ ชนะ เพราะฉะนั้นแบบว่าเราจะไปเล่นซ้อมมือไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบแค่50 เหรียญ100 เหรียญแต่เราตั้งใจเล่นให้ดีเราก็ได้ฝึก ใช่ แล้วมันแบบมันฝึกความคิดจริงๆคนนึกว่าการพนันเนี่ยถามพี่ได้เลย ไม่ใช่ แม่งไม่ใช่เลยคนละเรื่องเลย คนบอกว่าดวง 90% สกิล 10% บอกโน สกิลสิ ดวงอ่ะ 10% ส สกิล กิล 90% คือเราเล่นอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย เราจะเริ่มถ่ายกัน เสร็จแล้วครับขอบคุณพี่ปุ่นมากนะครับ เอางี้เหรอ ยินดีมากๆยิ แล้ว น ไม่ ดี เวลาดูรายการทำไมมันเฮฮาปุ้งชึ่งอะไรกันแล้วนี่มันก็คุยกัน เฮ้ยแต่เมื่อกี้สนุกมากพี่สนุกมากผมได้อะไรเยอะเลย ขอบคุณมากครับพี่ ครับ ปุ่น ผม ฝากด้วยนะครับ เด็กๆทุกคนนะครับอันนี้ผมฝากในฐานะประชาชน1 คน ผมรู้สึกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันทำให้เราเห็นแล้วว่าเด็กรุ่นนี้สนใจการเมืองมากขึ้น สุด คะแนนต่างๆ แล้วก็ขณะพนักงานผมอะครับไปยืนไลฟ์ตอนนับคะแนนนะพี่คือไปยืนหน้าคูหาเลยตอนนับคะแนนเลยแสดงว่า เขาไม่อยากให้อะไร คนไม่ไว้ใจ เกิดขึ้น คนไม่ไว้ใจนักการเมืองเดี๋ยวนี้หรือว่าระบบเดี๋ยวนี้แล้วก็ผมรู้สึกว่าเราอยู่ในยุคที่ Data เป็นเรื่องสำคัญฉะนั้นเนี่ยอีก4 ปีข้างหน้าเนี่ยยุคนี้เด็กรุ่นใหม่ก็โตขึ้นมาอีกฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ที่ได้เลือกไปแล้วอ่ะ
ทำผลงานให้ดีครับทำให้เด็กอย่างรุ่นผมเชื่อว่าคุณเป็นคนที่เป็นตัวแทนเราจริงแล้วก็4 ปีหน้าถ้าคุณทำได้ดีผมก็จะเลือกคุณอีก แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะได้หรือไม่ได้ ต้องได้ดิเฮียไม่ได้ไม่ได้กูแต่งเพลงด่าอีกไอ้สัตว์กูชอบ ซึมอยู่ไง ชวนกูไปร้องด้วยแล้วไม่ต้องมารีพีท ใครแล้วรีพีทให้เขา แต่พี่จะไม่โดนแต่พี่ยังไม่โดนตัดสิทธิ์ใช่ไหมพี่ โอ๊ตป๊อปว่านไม่โดน ไม่สน เราเรียกเพราะเวลาที่พอถึงจุดนั้นปั๊บเราก็แก้ คุณก็ร้องไปเรารู้ว่าตรงไหนโดนฟ้องไม่โดนฟ้องแล้วจุดไป แล้วปล่อยกูโดนกัน2 คนกับป๊อป2 คนเรียบร้อยขอบคุณครับพี่บุญ ครับผมสวัสดีครับ